ฉันว่าตอนโตมาข้อบกพร่องของฉันอะคืออีโก้ข้อบกพร่องที่ชัดที่สุดของก้อยก็ใช้คำเดียวคำว่ารีบดรีมเธอไม่สวยเท่าอีกคนนึงอะอ๋อเธออาจจะชอบแบบนั้นโอเคเข้าใจคือมันประมาณว่าทางนี้เลิศนะคือเป็นคนที่แบบเชื่อมั่นมากว่าแบบไม่มีผู้ชายคนไหนบนโลกนี้หรอกจะมาทำให้เราแบบไม่ไหวได้อะจนกระทั่งกูรู้สึกว่ากูต้องไปขอร้องอ้อนวอนให้เขาเลือกเราอะสวัสดีทุกคนวันนี้มึงเราเหมือนแบบ girls อะไรสักอย่างจับกลุ่มคุยวันนี้เป็นจับกลุ่มคุยคนนี้คือคุณทรายนะคะแล้วก็คนนี้คือคุณพายนะคะเป็นพาร์ทเนอร์ของ Beach with Brain ค่ะถูกต้องวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือ Beach with Brain ครบรอบ1 ปีแล้วเร็วมากแม่ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นแบบลูกค้าที่น่ารักของเรานะคะซัพพอร์ตอย่างดีคนถามไปเยอะแหละว่าแบบเรื่องความมั่นใจความสวยการที่เราทำเครื่องสำอางเนี่ยจริงๆแล้วเฮ้ยมันมีฟลอร์ไหมเรามีเรื่องที่เราไม่มั่นใจเกี่ยวกับตัวเองไหมแต่ก่อนอื่นทุกคนน่าจะเห็นพระจันทร์ที่อยู่ข้างหลังเราต้องเอ่ยถึงสักนิดนึงเด่นเป็นสง่าสุดซึ่งคอลเลกชันเบอร์เดย์ของเราชื่อว่า My Mood Era คือผิวสวยเหมือนพระจันทร์แสงสว่างละมุนสุดๆเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครเข้า IG เราจะเห็นว่าเฮ้ยแต่ละคนมันเป็นพระจันทร์หลายๆด้านหลายๆเฟสเป็นตัวแทนถามเอาชีวิตจริงว่าจริงๆแล้วทุกๆคนในเนี้ยถ้าเปรียบตัวเองเป็นพระจันทร์สักเฟสหนึ่งคิดว่าแต่ละคนเป็นเฟสไหนตอนนี้เลยแบบโมเมนต์เนี้ยจริงๆพี่ว่าพี่ค่อนข้างเป็นฟูลมูนไม่คือตอนนี้กูรออยู่ว่าจะมีใครกล้าตอบสิ่งนี้ไหมแม่สายกูเอาเลยอะไรแบบนี้ต้องพี่เท่านั้นต้องเล่าแบบเกินนิดนึงในความฟูลมูนคือคุณทรายเนี่ยนะคะเขาเป็น CEO 1เขาเป็นภรรยาที่ดูแลสามีดีมากเขาเป็นมีลูก2ที่เป็นแม่อันประเสริฐคือเลี้ยงลูกเองไปรับไปส่งอาหารการกินก็คือจัดทำอาหารคือทำทุกอย่างแล้วมีเวลาดูแลตัวเองด้วยคือพี่ทรายคือทำได้ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ด้วยแล้วแหละเราเอาอาชีพสักอาชีพทำไมฟูจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าอันค่าสเตจเนี่ยมองว่าตัวเองเป็นฟูลมูนเพราะว่ามีลูกเรารู้สึกว่าเราอ่ะต้องเป็นคนที่เต็มพอเราเต็มอ่ะเราสามารถส่งพลังงานดีๆพลังงานที่แบบล้นของเราไปให้เขาแล้วเขาก็เห็นเราเป็นเหมือนแน่นอนลูกเห็นพ่อแม่เป็นโรลโมเดลอยู่แล้วแต่ก็ต้องบอกว่าที่เป็นฟูลมูนเนี่ยไม่อยากให้แม่ๆทุกคนฟอร์สตัวเองว่าฉันจะต้องเป็นพระจันทร์เต็มดวงให้ลูกเราให้ได้เป็นเฟสที่เรารู้สึกว่าเราเป็นแล้วก็เราอยากเป็นใช่รู้สึกว่ามันธรรมชาติคือมันง่ายๆคือพ่อแม่แฮปปี้ลูกเราก็จะแฮปปี้โอเคชัดเจนเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราใครอีกก้อยเลยละกันฉันชอบที่สุดฉันชอบฮาล์ฟมูนมันรู้สึกบาลานซ์ดีคือพูดตรงๆพื้นฐานไม่ใช่คนบาลานซ์แต่เวลาพาตัวเองไปสู่จุดที่พยายามแบบบาลานซ์ได้มันเป็นอะไรที่ชอบตัวเองประมาณนี้มนุษย์ดีครับท่านอื่นฉันว่าฉันคือเซียวมือมันมีเซียวขวาเซียวด้านขวาห้องสวยด้านขวาอาจจะใช่ด้วยไม่เหมือนกันคือเห็นแล้วรู้สึกว่าใช่มากกว่าทางความรู้สึกแต่ว่าพอมาดูดีๆรู้สึกว่าเราก้าวมาแค่ประมาณเซี่ยวหนึ่งยังมีอีกเยอะเลยที่เราจะต้องแบบไปถึงฟูลอะไรอย่างเงี้ย even far from full เนี่ยเราก็ always beautiful ตามคอนเซปต์ไม่ว่าคุณจะเป็นพระจันทร์ดวงแบบไหนเรายังสวยอยู่เสมอจริงๆเป็นเหมือนก้อยรู้สึกว่าชอบพระจันทร์ครึ่งนึงคือฉันไม่ทำกันบ้านเนี่ยเพราะว่าพระจันทร์แต่ละเฟสของมันมีความหมายของมันละกันแล้วพระจันทร์ครึ่งนึงมันเป็นช่วงของการแบบการที่จะต้องตัดสินใจการ take action การแบบว่าเฮ้ยอีกครึ่งนึงที่ต้องไปต่อมันจะยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นแบบคุณนันทนัทคะเฟสของคุณในวัยนี้ของดีมันเป็นเซี่ยวนี้ใช่ปะของฉันน่าจะเป็นเซี่ยวที่เกือบเต็มอะสำหรับฉันคนข้างนอกมองมาจะรู้สึกโอ้ยทำไมชีวิตเราดีจังแต่ว่าฉันว่ามันมีพาร์ทนึงในชีวิตฉันอยู่เสมอที่แบบมันอาจจะไม่ได้เต็มขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าฉันก็เลือกที่จะ embrace มันแล้วก็เลือกที่จะใช้ชีวิตด้วยการ accept ทั้งสิ่งที่มีและสิ่งที่ไม่มีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงชีวิตในช่วงนี้วันนี้ค่ะเราก็เลยจะมาคุยกันเรื่อง beauty หัวข้อเกี่ยวกับ beauty ต่างๆเริ่มเลยไอตี้ฉันเปิดให้ก่อนคำถามแรกนะคะเมื่อมีคนมาเปรียบเทียบว่าเราไม่สวยหรือไม่หล่อหรือดูไม่ดีเท่าคนอื่นเขาเราจัดการสิ่งนี้อย่างไรก็ถ้าเป็นเด็กตอนเด็กๆก็คงแบบ
สวยมากมั้งนี่หัวนี่ถ้าเราเป็นคนบวกๆแล้วถ้าเป็นตอนเด็กๆแต่ว่าถ้าเป็นตอนนี้แล้วอ่ะฉันก็จะโฟกัสว่าฉันแฮปปี้กับตัวเองแบบไหนมั่นใจกับตัวเองแบบไหนแล้วก็รู้สึกว่ามันมีคนที่เห็นสิ่งนั้นอยู่อีกเยอะอะไรเงี้ยถ้าเขามองไม่เห็นมันกูไม่ใช่เทสเขากูก็คงแบบเรื่องของเขาอะไรเงี้ยเหมือนจัดการที่ตัวเองว่ะเดี๋ยวนี้มันง่ายกว่านั้นละเอาเวลาไปทำอย่างอื่นคือข้อแรกเนี่ยถ้ามีคนเดินมาบอกว่า อีกคนหนึ่งสวย คือในชีวิตกูไม่เคยทำสิ่งนั้น กูจะรู้สึกว่าคุณพี่เป็นคนยังไงในการที่เดินออกมาหรือว่าไปแบบพิมพ์ว่านี่ไม่สวยเลยอ่ะมันเป็นการแบบว่ามึงต้องว่างแล้วนะอะไรทำให้คุณพี่พิมพ์สิ่งนี้ออกมาอันนี้คือแรกแล้วก็คงได้ความว่าโอเคแต่ถ้าสิ่งที่จัดการกับตัวเองก็คงขายตีแต่ถ้าสมมติคำพูดว่าไม่สวยเพราะจุดเพราะนิสัยบางอย่างที่มันไปในทิศทางที่ตักเตือนก็รู้สึกว่าเทคได้ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอยู่ที่แง่ที่เขาส่งมาแล้วถ้า1 ประโยคเขามีคนมาพูดสิ่งนี้กับเธอ1 2 3 Dream เธอไม่สวยเท่าอีกคนนึงอะเธออาจจะชอบแบบนั้นโอเคเข้าใจคือมันประมาณว่าทางนี้เลิศนะ3 คนเนี้ยตอบตรงประเด็นหมดละแต่กำลังมองในมุมของคนที่ฉันยังรู้สึกว่าฉันอาจจะพัฒนาตัวเองได้อีกสวยได้อีกแล้วสมมติมีคนมาพูดอย่างเงี้ยโอเคมันผิดจุดแน่ๆแหละแต่ว่าอยากให้กลับมาเช็คกับตัวเองก่อนนึกออกป่ะว่าไอ้ความเห็นของเขาอะเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย สมมุติถ้าเรารู้สึกว่ากูแน่อยู่แล้วอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ช่างมันไปแต่สมมติจริงๆชอบคนนี้เหมือนกันรู้สึกว่าคนนี้สวยจริงๆก็ไปต่อได้ในแง่ที่ว่าก็ฉันก็อยากจะทำตัวเองให้ดูดีขึ้นฉันจะดูแลตัวเองยังไงได้อีกบ้างใช่คือก็แค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วการที่เราอยากจะสวยเหมือนคนอื่นน่ะมันไม่ใช่เรื่องผิดอ่ะมันการรักตัวเองมันมีได้หลายแบบเนาะไปต่อแม่เคยมีวันที่เกลียดตัวเองที่สุดหรือรู้สึกว่าตัวเองแหลกสลายที่สุดไหมรับมือหรือผ่านช่วงเวลานั้นมาได้อย่างไรจริงๆต้องบอกว่าพื้นฐานน่ะเป็นคน1ชอบทำงานแล้วก็เสพติดการประสบความสำเร็จคือเราก็ทำธุรกิจในธุรกิจเราก็โดนกระทบจากโควิดฉันก็ต้อง take responsibility ทั้งหมดในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าฉันก็เป็น CEO คนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าทำไมเรา fail ทำไมเราตัดสินใจได้ไม่ดีกว่านี้รู้สึกแตกสลายบอกถึงขั้นบอกสามีว่าบอกพี่มานว่าพี่มานไม่เข้าใจทรายหรอกทรายรู้สึกว่าทรายเหมือนเป็นแก้วที่แตกไปแล้วไม่ว่าจะโกยกลับมายังไงแก้วมันก็คือแก้วที่แตกนอนร้องไห้แล้วผมก็แบบว่าเลิกไหมไม่เป็นไรนะฉันรู้แล้วจุดที่แบบว่ากลับมาแบบขึ้นกลับมาเอาตัวเองกลับมาเป็นแก้วที่ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งเป็นรูปแก้วอีกรอบหนึ่งได้มันคือจุดไหนหรือคิดอะไรตอนนั้นอะเราแค่ต้องอยู่กับความผิดพลาดนั้นให้ได้แล้วก็เรียนรู้โชคดีแค่ไหนที่ได้บทเรียนนี้ในวันที่อายุเท่านี้แล้วยังมีความแข็งแรงพอที่จะผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้โชคดีแค่ไหนที่ได้รู้เรื่องนี้ในวันนี้เพื่อที่วันข้างหน้ากูจะไม่ผิดแบบเดิมอีกค่ะจะบอกตัวเองแบบนี้พระจันทร์เต็มดวงงงมากวันนี้กูมาแบบดูบิวไอตี้ตาเมืองคือฉันว่าฉันเป็นคนที่แบบว่ารักตัวเองมากคือเป็นคนที่แบบเชื่อมั่นมากว่าแบบไม่มีผู้ชายคนไหนบนโลกนี้หรอกจะมาทำให้เราแบบไม่ไหวได้อะจนกระทั่งมาเจอผู้ชายคนหนึ่งค่ะเมื่อหลายปีที่แล้วกูว่าเขาทำให้ถึงจุดที่กูรู้สึกว่ากูรู้สึกว่ากูต้องไปขอร้องอ้อนวอนให้เขาเลือกเราอะแล้วสุดท้ายคำตอบที่ได้กลับมามันคือเขาก็ไม่ได้เลือกเราอะมันคือคำว่าคำว่าแหลกสลายจริงๆแบบพอมันมีประโยคคำถามมันคือคำว่าแหลกสลายตีว่าน่าจะเป็นโมเมนต์เดียวในชีวิตเลยมั้งที่รู้สึกว่าแบบไอ้เชื่อที่กูเชื่อมาตลอดว่ากูแข็งแรงหรือว่ามันไม่จริงวะอะไรเงี้ยแล้วพี่ตี้กลับมายังไงฉันว่ามันคือการแบบยอมให้ตัวเองอยู่ในสภาวะนั้นนะฉันว่ามันสำคัญมากที่คนเราพอมันอยู่ในภาวะอ่อนแอหรือภาวะที่เราไม่โอเคอะแล้วเราใจดีกับตัวเองที่เราจะไม่เป็นคนที่เราอยากจะเป็นได้อะมันไม่ต้องเราไม่ต้องเป็นคนที่เราอยากจะเป็นได้ตลอดเวลามีบางวันที่เราแบบก็กูก็ไม่เก่งอะก็กูมันไม่ดีกูมันอ่อนแอกูมันแบบกูมันอกหักเขาไม่เอากูแล้วเราก็ยอมรับมันว่ามันเป็นแบบนั้นว่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้ววันหนึ่งมันก็จะดีขึ้นในวันที่เราแบบเรายอมรับมันได้แล้วเราก็จะไปต่อได้ในวันที่เราจิตใจแข็งแกร่งขึ้นตามลำดับเวลาอะไรเงี้ยแต่คำถามเนี้ยแหลกสลายมีไหมโมเมนต์ตอนแรกนึกว่าเรื่องอื่นแต่พอตี้พูดมาก็เลยเป็นเรื่องเดียวกันจริงเหรอเคยมีเหมือนกันอ้อนวอนมีซีนอ้อนวอนมีเห็นเท่ๆอย่างเงี้ยอ้อนวอนมีจริงดูหน้าซีอ้อนวอนขอความรักเขาแต่ว่าสมมติว่าฉันเจ็บแหลกสลายมากๆแล้วฉันหันไปแล้วฉันเห็นว่าแบบเห็นแม่เห็นเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าโหแม่เลี้ยงกูมาขนาดนี้ให้กูมาทำสิ่งนี้หรออะไรเงี้ยมันก็จะเกิดซิสเต็ม
ที่มันค่อยๆก่อจนมันจะไม่เหมือนเดิมแต่มันก็เหมือนแบบ evolve กลายเป็นร่างใหม่อะไรประมาณเนี้ยเชิญท่านอื่นๆอ่ะ คุณพาย อีนิวมองกู มีไหมถ้าเราเป็นคนข้างนอกมองเข้าไปจะรู้สึกว่าพายเป็น จะดู well control แล้วก็ดูจัดการทุกอย่าง รู้ ได้ จักตัวเอง อยากรู้ว่าเคยมีไหมโมเมนต์ลักสลาย ไม่มีอ่ะ ซึ่งไม่เป็นไร แต่ถามว่ามันมีโมเมนต์ที่ผิดหวังกับตัวเองมากๆมีเอาจริงตัวเองเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าโดนกระทำหรืออะไรเงี้ยฉันจะฮีลตัวเองได้ฉันรู้สึกว่าฉันมีตรรกะที่แข็งแรงแต่พอมันเป็นการที่เราไปกระทำบางอย่างกับคนอื่นอะแล้วเรารู้สึกว่าเราทำให้เขาแหลกสลายอะอันนั้นอะเจ็บมากพอรู้สึกว่ามันเอากลับมาไม่ได้แล้วก็จะรู้คิดย้ำไปย้ำมาว่าทำแบบนั้นทำไมวะทำไมพูดแบบนี้ทำไมเลือกใช้น้ำเสียงแบบนี้ อะไรแบบเนี้ยการกลับมามันคือการที่เราก็ต้องยอมรับว่านั่นคือการตัดสินใจที่มันผิดพลาดไปแล้วก็ไปแก้ปัญหานั้นกับบุคคลนั้น จริงๆต้องถามความสมัครใจของคนนั้นด้วยเพราะมันก็จะมีบางทีที่เรารู้สึกว่าฉันอยากจะไปขอโทษและแก้ไขและมันคือความสบายใจของฉันนั่นคือความเห็นแก่ตัวแต่บางทีเขาจะรู้สึกว่ากูอยากจะแค้นมึงไปจนวันสุดท้ายของชีวิตก็ต้องให้โอกาสเขาก็ต้องยอมเห็นด้วยกับพายนะบางทีอ่ะคือฉันรู้สึกว่าบางทีการปล่อยเขาไปเลยแล้วให้เราเป็นคนเหี้ยในสายตาเขาอ่ะอาจจะง่ายกว่ากับการที่เขาจะ move on นั่นแหละแต่ว่าใดๆก็คือมันก็ต้องยอมรับก่อนว่าเราทำผิดไปแล้วเจดีมถ้าเขารู้สึกแบบแหลกสลายเลยอะคิดว่าไม่มีเหมือนกันแต่ว่ามีแต่แบบเสียใจมากช่วงประมาณปี2มั้งเหมือนที่บ้านโทรมาบอกเรื่องแบบปัญหาที่บ้านอะจังหวะโมเมนต์แรกเหมือนแบบช็อกว่าเกิดสิ่งนี้ขึ้นกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอกลับมาตั้งสติจริงๆแล้วมันมีทางออกมันมีอะไรบ้าง1 2 3 4อะไรเงี้ยมันก็แบบกลับมาได้แต่แบบแต่อย่างที่2คนนี้บอกว่ามันจะมีความแหลกสลายเรื่องความรักใช่ปะเข้าใจว่าการแหลกสลายมันน่าจะแบบอย่าพูดคำว่าเข้าใจเลยเพราะว่ายังไม่ได้เคยเจอแต่ว่าคิดว่าเคยทำก็เลยรู้สึกว่ามันแบบมันหนักแต่ว่าไม่ว่าแหลกสลายเรื่องอะไรคอนเซ็ปต์มันต้องนั่งคือเวลาใจดีกับตัวเองใช่ก็คือมันเป็นความคาดหวังจากคนอื่นเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้สิ่งที่เราทำได้คือความรู้สึกของเราและความคาดหวังของตัวเราเองแล้วก็ต้องให้เกียรติแล้วก็เคารพช้อยส์ของเขาด้วยใช่ถูกต้องโอเคไปต่อค่ะคุณพายเชิญเหตุการณ์1เหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนเรื่องความมั่นใจของแต่ละคนคือเหตุการณ์อะไรคะเป็นคนมั่นหน้ามาตลอดเป็นคนมั่นหน้าตลอดชีวิตจริงๆเว้ยคือกูรู้สึกว่ากูก็แบบดีที่สุดของกูในทุกๆช่วงที่กูใช้ชีวิตมาอะไรเงี้ยตอนก็ถ้ากูกลับมาดูรูปตัวเองมึงไอ้เช่นตอนนั้นกูหนักอยู่นะแบบไม่สวยอ่ะคือหมายถึงว่าถ้ากูมองกลับตัวเองกลับไปคือกูไม่รู้หรอกคนอื่นคิดยังไงแต่ว่ามองเป็นเรื่องสนุกนะคือไม่ได้แบบว่าไม่ได้เฟลอะไรแต่ว่าเป็นมองเป็นเรื่องสนุกว่าว่ะคือวันนั้นมันอาจจะดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะวันนั้นแล้วจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะเอาจริงมันมีจุดเปลี่ยนในทุกๆเดือนเลยหรอเปลี่ยนทีทำไมวะก็คือเวลาเมนกูมากับเมนกูจริงเหรอคืองี้อะถามว่าจุดเปลี่ยนจริงๆมันน่าจะเป็นตอนที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราต้องดูแลตัวเองยังไงมากกว่าเอาเตอร์ถ้าพายไม่มั่นใจอะไรที่ช่วยให้พายมั่นใจทุกวันหลังเลิกงานมึงกูเติมปากเวลากูกลับถึงบ้านแล้วกูไปส่องกระจกล้างมือหรืออะไรก็ตามแล้วกูเห็นหน้าตัวเองแล้วกูรู้สึกว่ากูไม่ได้พ่ายแพ้ให้วันนี้อะถึงแม้ว่ากูจะเหนื่อยเฮี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบกูจบสวยนะอะไรอย่างเงี้ยกูก็รู้สึกว่าอ่ะนี่แหละคือสิ่งที่กูทำแล้วกูมั่นใจว่ากูจะใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนมันเป็นกิมมิคของแต่ละคนที่สำหรับก้อยว่ามันหาเพื่อให้มันชีวิตมันดำเนินต่อแล้วถ้าข้างในอ่ะก็คุยกับตัวเองอ่ะว่ามันก็ต้องไปต่อทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองมากๆมันไม่มีใครมานั่งออฟเซสอยู่กับเราตลอดเวลาว่าเฮ้ยมึงไม่ดีตรงนั้นมึงไม่ดีตรงนี้เพราะฉะนั้นแบบคิดถึงตรงเนี้ยให้น้อยลงอ่ะแล้วก็คิดถึงความรู้สึกตัวเองมากขึ้นเห็นด้วยจะพูดเรื่องเดียวกันเพราะว่าตอนแรกเป็นคนที่แบบไม่มั่นใจเลยโดยเฉพาะในที่แบบสาธารณะหรือว่าเวลาแบบตอนเด็กๆที่ต้องออกไปพรีเซนต์หน้าห้องหรืออะไรเงี้ยจะเป็นคนที่ประหม่ามากเราไปโฟกัสว่าคนอื่นจะมองเรายังไงคนอื่นจะคิดยังไงตอนเราพรีเซนต์อย่างเรารู้สึกว่าเราก็ใช้เวลาเหมือนกันในการแบบมีชั่วโมงบินในการทำอะไรบ่อยๆหรือว่าค่อยๆฝึกอะไรเงี้ยคืออยากให้ทุกคนใจเย็นๆทุกคนไม่จำเป็นจะต้องแบบรีบมากในการแบบว่าเราจะต้องพุชตัวเองให้แบบมั่นใจเลยหรืออะไรประมาณนั้นก็ว่ามันยากเพราะว่าความไม่มั่นใจเวลามันเกิดขึ้นอ่ะ
มันไม่โฟกัสไม่ได้จริงในฐานะคน anxiety เยอะนะซึ่งจะไปพูดเนี่ยก็ไม่ช่วยด้วยแต่วิธีการที่ช่วยเผื่อช่วยคนอื่นคือเขียนออกมาว่าตอนนี้ไม่มั่นใจอะไรเช่นสมมติเจอคอมเมนต์หนึ่งไอ้เชี่ยแม่งแรงมากเราเขียนเลยว่าเฮ้ยเจอคอมเมนต์เนี้ยรู้สึกแบบนี้ว่ะแล้วการที่รู้สึกแบบเนี้ยเป็นอะไรไหมพอคุณเขียนมันจะเกิดการตรูตัวเองไปจนถึงจุดจบซึ่งบางทีแม่งไม่จบด้วยบางทีก็โอเคนะวันนี้กูก็ยังรู้สึกเสียเซลล์อยู่เดี๋ยวมาดูพวกนี้ยังเสียเซลล์อยู่ไหมจริงๆน่าสนใจนะบางคนถามว่าแบบเฮ้ยพี่คุยกับตัวเองคุยยังไงอะไรเงี้ยการเขียนออกมามันคือ execution ที่ง่ายขึ้นก็คือออกมาให้เป็นรูปธรรมเลยคิดว่าความบกพร่องของตัวเองคืออะไร เรายอมรับในข้อบกพร่องนั้นได้ไหมถ้าเรายอมรับไม่ได้มีวิธีการรับมือหรืออยู่กับข้อบกพร่องนั้นของตัวเองอย่างไรแต่ว่าตอนเด็กๆจะไม่เป็นฉันว่าตอนโตมาข้อบกพร่องของฉันอะคืออีโก้มันจะมีแบบว่าโมเมนต์ที่แบบขึ้นมาเรารู้สึกว่าจัดการไม่ได้แบบเราจะทำให้ทุกอย่างมันแบบไม่ดีอะนึกออกปะรับมือไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้ทำให้ยากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วเราจะต้องจัดการยังไงแล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้นแล้วถ้ามันไม่มีเนี่ยมันจะแบบง่ายกว่าไหมหรืออะไรเงี้ยชีวิตเราทำให้ยากทำไมอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะทุกคนพยายามลดอีโก้แล้วจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นเสริมดีมเทคนิคในการที่จะเอาชนะอีโก้ของตัวเองคือว่าเราต้องรู้ว่าสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ปลายทางเราต้องการอะไรเหมือนเราทะเลาะกับแฟนปลายทางอยากเลิกไหมล่ะถ้าเรารู้ว่าปลายทางไม่อยากเลิกมันจะดับได้ตั้งแต่แรกแล้วก็จะเวิร์กร่วมกันให้ได้อ่ะเพื่อนๆฉันว่าฉันเป็นคนไม่จริงๆเป็นคนไม่ชอบใช้สมองเป็นคนชอบรอด้วยเป็นคนแบบว่าไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยก็ได้หลังๆก็ทำเลยแล้วพอทำเลยอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือง่ายขึ้นว่ะมันเหมือนมันไม่มีอะไรมาพะวงในหัวมันเพราะว่าคิดปุ๊บก็จัดเลยคิดปุ๊บก็ทำเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันทำให้การทำงานเรามันโฟล์ขึ้นแล้วก็สปีดอัพขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นพอยต์เนี้ยที่รู้สึกว่ามีพาร์ทที่ไม่ชอบตัวเองในวันนั้นอะไรเงี้ยซึ่งขอเสริมพี่ตี้นิดนึงก็คือการที่พี่ตี้อ่ะบอกว่าสิ่งนี้เป็นข้อบกพร่องคือการไม่ใช้สมองเนี่ยบอกว่าตี้มีเป้าหมายของตัวเองบางคนยกตัวอย่างให้ฟังว่าบางคนก็รู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตสบายๆมีความสุขแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถเป็นได้เหมือนกันแล้วแต่ว่าเป้าหมายของแต่ละคนเป็นยังไงกูก็สวนทางกับตี้ไปเลยข้อบกพร่องที่ชัดที่สุดของก้อยก็ใช้คำเดียวคำว่ารีบพี่จะตอบอันเดียวก้อยเลยกูรีบไปด้วยกันเลยแต่คำว่าคำว่ารีบนี่มนุษย์รีบคือต้องยอมรับว่ารีบเนี่ยจริงๆข้อดีมันมีคือเมื่อปัญหามามันก็จะเกิดการแอคชั่นแต่ความรีบเนี่ยถ้าสมมติมันใช้ไม่ดีมันก็คือ1ชุยไม่ละเอียด2คือมันไม่ได้ไต่ตองอย่างแท้จริงว่ามึงต้องการสิ่งนั้นจริงไหมอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่รู้มาเสมอว่าเป็นข้อเสียแต่ในขณะที่เป็นข้อเสียก็เป็นข้อดีก็อยู่กับมันไปค่ะแล้วก็พัฒนาด้านนั้นๆอ่ะคุณพายปิดจบกูเป็นคนกลัวคนเกลียดมากเฮ้ยเราไม่ชอบการปะทะเลยรู้สึกแบบอึดอัดมากถ้าจะต้องโต้เถียงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยทำให้แบบปณีประนอมเวอร์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายผลลัพธ์มันไม่เกิดหรือแบบเรารู้สึกว่าคนบางคนไม่ได้ชอบให้เราพูดปณีประนอมเขาชอบให้เราพูดตรงๆหรืออะไรแบบเนี้ยใส่คอมโพไมซ์ใช่แต่ถามว่าโลกนี้ต้องมีคนแบบเราไหมก็ต้องมีมาดึงนะบาลานซิ่งมาเอาเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะคะขอพรกับพระจันทร์ได้แค่หนึ่งอย่างจะขออะไรกูจะขอให้กูกินอะไรแล้วกูไม่อ้วนเว้ยคือการกินแม่งเป็นอะไรที่กูมีความสุขกับมันมากอะแล้วกูอะชอบตัวเองตอนผอมเว้ยแล้วมันเลยทำให้การที่กูต้องจำกัดการกินเนี่ยมันมีความทุกข์มากเว้ยถ้าขอพระจันทร์ได้จะขอน้ำหนักแบบ47แบบมีกล้ามเนื้อตลอดไปออกกำลังกายค่ะพระจันทร์จัดให้หน่อยตอนมึงขออ่ะมึงเป็นก้อยลาตี้ไปเลยปะมันรวบชื่อไปรวบชื่อมันจะได้เป็นหนึ่งข้อไงมันอยากได้ด้วยคือรู้สึกเรื่องอื่นในชีวิตจัดการได้แต่ว่าเรื่องกินนี้จัดการได้จริงๆเพราะเป็นคนกินแบบกินเกินความต้องการของร่างกายอ่ะฉันขอให้ใครก็ตามมีความสุขง่ายๆโลกทุกวันนี้มันทำให้เรามีความสุขยากคือคนจะชอบบอกว่าทำอะไรก็ไม่มีความสุขทำอะไรก็ไม่มีความสุขแต่จริงๆอยากจะบอกว่าความสุขง่ายๆเล็กๆแค่ได้กินไงตีก็มีความสุขแล้วได้ดูดชานมไข่มุกฉันก็มีความสุขแล้วคืออยากเดี๋ยวเราไปสั่งฉันตอนมีอะไรมาแล้วขอให้ทุกคนได้มีคนที่สามารถเป็นที่พึ่งทางจิตใจให้ตัวเองได้พร้อมจะเข้าใจเราและรับความเป็นตัวเราได้แบบ 100% อ่ะมันก็จะเป็นเหมือนที่พักใจให้ทุกคนได้โสดไหมโสดต้องการขึ้นIG พายพีรินโอเคพี่ก้อยค่ะขอให้ครอบครัวกูสุขภาพแข็งแรงเพราะว่ากูเพิ่งโดนหมอดูทักมาว่าครอบครัวมันจะมีคนป่วยในบ้านกูแล้วกูก็ถามเขาว่าแล้วทำยังไงกูทำอะไรไม่ได้ค่ะจบพักตึงสังขารมนุษย์
อ่ะกู แต่ว่าทุกอย่างมันมีทางออก ถูกแต่ว่าจริงๆแล้วกูมันเป็นเรื่องสังขารหลายอย่างพี่ดีปิดจบ ขออะไรหนึ่งข้อ ขอให้คนไทย 80% รักแบรนด์ปิชเฟรนค่ะ ทำไมไม่ร้อยอ่ะ เพราะว่าเหลือพื้นที่ให้หน่อยไง คือ 80% ได้เป็นไปได้ ใช่ 80% เป็นไปได้ว่าเป็นรักแบรนด์เราแปลว่ารักเราชอบโปรดักต์เราเห็นคุณค่าของแบรนด์เราอะไรเงี้ย ไม่แค่คนไทยได้ไหมคนต่างประเทศด้วยได้ไหม ใช่ดีมปีหน้าเราจะมีแผน เอาใหม่ เอากินเป็นอุ้ยแต่ว่ามันเข้าใจว่า 80% ของโลก อันหนึ่งมึงอยากให้โจทย์ยากเพราะอะไรอีดีมันต้องไปคำนวณเปอร์เซ็นต์ใหม่ว่าประชากรทั้งหมดบนโลก นี่เป็นขอจริงจังมึงเข้าใจกูป้าตะเกียบมันมองพามองจะเอามือขอคนไทย 80% ขอให้คนรัก ใช่ขอให้คนรักขอให้คนชอบแล้วก็เห็นคุณค่าของแบรนด์เราแล้วก็โปรดักต์เราจริง จะบอกว่าไอคอลเลกชันเนี้ยตอนที่เราเริ่มคิดเรื่องคอลเลกชันกันเนาะตอนที่พายแบบเอามาเสนอวันแรกก็รู้สึกว่าแบบทุกคนแบบคือตบมือเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเบิร์ดเดย์แบรนด์เราต้องเล่นใหญ่ที่สุดมันต้องจึ้งเท่านั้นภาพมันจะต้องเลิศเราก็เลยติดต่อเพื่อนเรามาคนนึงซึ่งเป็นแบบทีมโปรดักชันก็คือไอมิวนะคะทำอยู่ที่อัลฟอร์แมตเป็นสตูดิโอกราบเลยที่แบบช่วยสร้างภาพของพวกเราให้ออกมาเป็นชิ้นงานที่พวกเราแบบวาดภาพเอาไว้แล้ว เพราะถ้าเขาไม่ทำให้เราก็คือต้องไปจองจรวดที่นาซาแล้วบินขึ้นไป แปลว่าอะไรแปลว่าไม่เกิดขึ้นซึ่งก็เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปเดินทัวร์สตูดิโอกันเนาะว่าแบบก่อนที่มันจะมาเป็นชิ้นงานเป็นชิ้นเป็นอันอย่างเงี้ยมันผ่านโปรเซสอะไรมาบ้างแต่ว่านั่นแหละวันนี้เราก็มาคุยเรื่อง attitude กันก็ขอบคุณพี่ทรายแล้วก็พายที่มาแชร์กันวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีของพวก ใช่ เรา เป็นพาร์ทเนอร์เป็นมันสมอง เป็นมันสมองเป็นแบบศึกแม่ทัพเป็นแม่ทัพให้พวกเราก็อยากให้ทุกคนติดตามแบรนด์นี้ว่ะพวกเราแบบยังมีแพลนที่จะไปอีกไกลมากๆอะไรเงี้ยนะคะก็ตั้งใจทำจริงๆติดตามนะคะ ๆ ติดตามได้เลยค่ะ thank you ทั้งสองคนมากเดี๋ยวเราไปดูสตูดิโอกันค่ะไป มาUnformat คือ virtual studio ที่สามารถเหมือนเนรมิตสิ่งที่อยู่ในหัวให้เกิดขึ้นได้จริง แต่เราจะเชิญคนที่เขามีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ซึ่งจริงๆก็คือเพื่อนที่เอง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณมิวคุณมิว สวัสดีค่ะ อันนี้คุณเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ม .4 เหรอ ถูกต้อง ครั้งแรกที่รู้จักไอตี้มึงรู้สึกมันเป็นคนไง ยิงอ่ะมึงว่า จริง หน้า เหรอ หน้าตบหน่อยมาเพิ่งมาถึงเป็นเด็กใหม่ไง ตอนเด็กอ๋อ หน้า เตะ ตบเป็นเด็กใหม่ย้ายมากูแบบนี่สักพักหนึ่งก็ซีกัน แล้วคือยังไงในครั้งนี้เนี่ยคืออย่างที่บอก Business Brain เนี่ยครบรอบ1 ปีทำไมถึงนึกถึงพี่มิวขึ้นมา คือพอพวกกูเป็นเพื่อนกันมานานแล้วก็ยังทำงานในวงการเหมือนกันเนาะมันเหมือนแบบกูก็ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรวะได้อัปเดตกันว่าแบบตอนนี้กูทำอะไรอยู่แล้วตอนนั้นมันทำอะไรอยู่แล้วกูก็เหมือนเล่าให้มันฟังว่าแบบเฮ้ยกูกำลังมีคอนเซปต์อะไรประมาณนี้แล้วมิวบอกเฮ้ยมึงสตูดิโอกูอ่ะมันมีเทคโนโลยีแบบนี้ว่ะมันมีอะไรที่แบบกูว่าน่าจะตอบโจทย์สิ่งที่มึงกำลังจะทำอยู่นะก็เลยแบบเชี่ยสนใจมากตอนที่ได้ยินคือแบบกูอยากรู้เลยว่าแบบคำว่า virtual studio แม่งคืออะไรวะก็เลยถามมาแล้วมันก็เล่าให้ฟัง แล้วจริงๆมันคืออะไรวะมิว จริงๆมันคือเทคนิคในการถ่ายทำแบบใหม่เลยซึ่งจริงๆแล้วคือต่างประเทศเขาก็ทำมากันนานมากแล้วแต่คือมันเพิ่งมาถึงประเทศไทย ซึ่งจริงๆที่เนี้ยก็จะมีพี่คนหนึ่งที่เขาแบบถนัดไลติ้งแบบวิชวลอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราเชิญเขาเข้ามาเลยไหม พี่กบค่ะ พี่กบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะเชิญเซนเตอร์ อยากให้พี่กบแนะนำแล้วก็แนะนำ Unformat หน่อยว่าแบบมันต่างจากที่อื่นยังไง พี่เรียกมันเป็นไฮบริดโปรดักชันไม่มีทางที่ใครจะตอบได้ว่าวิธีถ่ายหนังแบบกรีนสกรีนมันชัวร์แล้วนะ วิธีการนี้ถูกต้องที่สุดแล้วนะ เราก็แค่มองว่าอุปกรณ์อะไรก็ได้ เอามาทำให้พวกเราถ่ายโปรดักชันได้มันเวิร์กที่สุด ให้มันง่ายที่สุด ให้มันง่ายที่สุดและมันดีที่สุด จริงๆ มันคือไฮบริดการอัดแอปสตูมันก็เลยต้องถูกออกแบบให้มีระบบ ตอบโจทย์ทุกอย่าง อะไรประมาณนึงแต่สุดท้ายแล้วครีเอเตอร์คือคนเลือกใช้อะไรเงี้ยอันฟอร์แมตมันก็เลยตั้งชื่อมันไม่มีปัญหาการ อ๋อโอเค เป็นอะไรก็ได้ คือโจทย์ของคุณคืออะไรลองเข้ามาคุยดูว่ามันแบบมันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในไหมว่ามันมีอะไรบ้าง อันฟอร์แมตมันคือสตูดิโอซัพพอร์ตพวกพี่จะมีทีมเรียกว่าทีมครีเอทีฟคอนซัลท์เลยเนาะสตูดิโอคอนซัลท์ว่าทีมโปรดักชั่นหนูเคยถ่ายกรีนทำ CG ดวงจันทร์มา เราก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องถ่ายกรีนแล้วคุณสามารถจัดไฟได้สดพี่ว่ามันทำให้เร็วขึ้นแล้วก็ทีเนี้ยทีมงานพวกเราก็จะ ทำงานง่ายขึ้น ง่ายขึ้นแล้วก็ develop ให้มันสนุกขึ้น ถ้าเป็นงานที่ใช้จินตนาการมากๆหรือยังไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนอ่ะเราก็มาคุยกันมันมีโปรเซสพวก pre-with การเห็นก่อนหรือการทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำออกมาเนี่ยภาพจบจะเป็นยังไง แต่ว่านั่นแหละทั้งหมดนะคะก็คือเราได้ถ่ายคีย์วิชวลไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแฮปปี้มากแบบมากจริงๆ ซึ่งเราถ่ายภาพบรรยากาศไว้นะคะ เดี๋ยวขอให้ไปดูภาพบรรยากาศกัน ค
in all of its phases. เป็นยังไงเลิศ ฉันบอก ส เลย วย ว่ามันปังมาก ใครที่รู้สึกว่ามันไกลตัวลองมาคุยก่อน แล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าแบบมันไม่ได้ยากขนาดนั้นว่ะ เพราะว่าในตลาดมันก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เดี๋ยวก็มีอีกหลายสตูอนาคตพี่เชื่อว่ามันจะกลายเป็นเรื่องเบสิกเลย อยากให้ฝากสักนิดนึงค่ะตั้งอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรเชิญ ตรงเนี้อันฟอร์แมตมันอยู่ประมาณแถวเรียบด่วนครับ ทุกคนทศวรรษ32 ประมาณเลยเซ็นทรัลนิดวิวมาประตูดำเห็นไกลๆ เราเพิ่งเปิดได้แค่6 เดือนก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สตูดิโอน้องใหม่แต่ว่าฉายไลมากอันฟอร์แมต อันฟอร์แมตค่ะวันนี้ขอบคุณพี่กบแล้วก็มิวมาก thank you ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเค เป็นอีกทางเลือกอีกช้อยส์หนึ่งนะคะอ่ะวันนี้ก็ครบรอบ Beach With Rain 1 ปี ก็ฝากด้วยฝากทางอันฟอร์แมตแล้วก็ฝากทางคอลเลคชันใหม่บีชุดเบนนะคะ แล้วก็ฝาก GoyNattyDream ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะจ๊ะ โอเค เจอกันคอนเทนต์หน้า บาย My Moon Era Birthday Collection จาก Beach With Rain มีโปรดักต์ลอนช์ออกมาให้ได้ตื่นเต้นกันตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เรามี Pop Up Store ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้นจีหน้าเซฟเฟอร่าตั้งแต่วันที่ 2-18 กันยายนนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะมาเทสโปรดักต์แวะมาเซฮายหรือว่ามาทำคอนเทนต์ก็แวะมาได้เลย รอเจอทุกคนนะคะ